ชื่อแชมป์ครับเป็นซีเนียร์อีดิเตอร์ของโค้ดครูครับค่ะก็ชื่อแอมนะคะพี่แอมนะคะทำประสานงานแล้วก็แอดมินแล้วก็ผู้ช่วยเลขาค่ะใช่ค่ะต้องบอกว่าเป็นติ่งพี่โอ๊ตมาก่อนก็เนี่ยพี่ก็ตอนปี2อ่ะพี่ก็มาสัมภาษณ์พี่โอ๊ตแบบพวกเราเลยก็คือแล้วรู้สึกว่าพี่โอ๊ตแม่งใจว่ะอะไรเงี้ยเราแบบมาจากพี่เรียนมบูใช่ปะแล้วแบบเด็กต่างจังหวัดอะไรเงี้ยแล้วก็แชทหาพี่โอ๊ตปกติใน Facebook ว่าแบบหนูว่าชอบสไตล์พี่มากอะไรเงี้ยแล้วแบบอยากใช่ปะเหมือนกันใช่ปะเราอยากรู้ว่าทำไมเห็นไหมเขาทำรายการหยาบอะแต่ทำไมคนถึงยอมรับเขาอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นอะไรที่มันอินไซต์อยากได้ข้อมูลอินไซต์แล้วแบบเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้มันน่าเอาคอนเทนต์เขามาขายกับอาจารย์อะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนที่แชทมาพี่โอ๊ตก็ตอบแล้วพี่ก็กรี๊ดลั่นเลยแล้วพี่รู้สึกว่าเดจาวูแล้วพี่รู้สึกว่าคนนี้แบบมันต้องมีอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นติ่งใช่ป่ะแล้วทีเนี้ยพอโค้ดครูประกาศก็พร้อมกับตอนที่พี่จบพอดีแล้วพี่ก็บอกเราดูโค้ดครูมาสักพักแล้วก็แบบอยากลองทำงานอะไรเงี้ยก็ลองสมัครเข้ามาแล้วก็สัมภาษณ์ปกติทั่วไปแล้วก็แรงบันดาลใจของเราก็คือพี่โอ๊ตนั่นแหละคือเหมือนตอนนั้นพี่ก็ลองสมัครงานไปหลายๆที่อะไรเงี้ยตอนนั้นพี่เรียนจบมาได้สักพักแล้วทำงานที่อื่นมาแล้วก็เลยเห็นที่นี่มันเปิดรับสมัครพอดีพี่ก็เลยลองส่งมาสมัครดูแล้วเขาก็เรียกไปเทสงานเทสอะไรกันอย่างเงี้ยเริ่มคัดคนเพราะว่าที่นี่เวลารับสมัครคนเราจะไม่ได้แบบสัมภาษณ์แล้วก็ดูแล้วก็รับอะไรเงี้ยมันจะแบบส่งงานไปเทสก่อนแล้วก็เลือกจากงานเทสดึงตัวไปอีกทีอะไรเงี้ยแล้วก็เลยได้มาทำที่นี่ครับในความรู้สึกพี่ว่ามันก็คล้ายๆกันนะแค่ที่นี่มันจะดูเป็นแบบเป็นครอบครัวเขาเรียกว่าอะไรสังคมของมันจะดูใกล้ชิดกันมากๆมันเหมือนอยู่บ้านมากกว่าหรือเพราะที่นี่มันเป็นบ้านด้วยแหละมั้งมันเป็นบ้านของพี่โอ๊ตเขาอะไรเงี้ยมันก็เลยดูใกล้ชิดกันมากกว่าที่อื่นมั้งไม่แน่ใจพี่ไม่แน่ใจว่าที่อื่นเป็นยังไงอันนี้ยอมรับว่ายังไม่เคยทำงานที่อื่นนะอันนี้คือที่แรกแต่ว่าถ้าเกิดในเรื่องของพาร์ทไทม์ทำมาหลายที่มากคือแบบตอนเรียนก็ทำพาร์ทไทม์ใช่ป่ะก็ทำเยอะก็จะเห็นเขาทำงานทั่วไปตอนฝึกงานก็ฝึกงานที่โรงแรมนึงอะไรเงี้ยก็เห็นเรารู้สึกว่าที่นี่แม่งเหมือนครอบครัวอันเนี้ยคือเราได้ยินพี่โอ๊ตพูดตลอดเลยใช่ป่ะว่าโค้ดครูคือครอบครัวมันคือครอบครัวจริงๆเว้ยอย่างแบบเมื่อกี้ที่ขึ้นไปเห็นป่ะมันโบกเวกเรารู้สึกว่าตอนที่พี่ฝึกงานพี่ใส่ชุดนักศึกษาแล้วพี่ก็อยู่อย่างเงี้ยสวัสดีค่ะพี่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแต่ที่นี่ก็แบบเฮ้ยอย่างเงี้ยแบบเครียดโวยอะไรอย่างเงี้ยบางทีแบบมาทำงานนั่งอยู่เฉยๆมือก็มีคนเข้ามาถามแบบเป็นไรอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตอนที่เราฝึกงานเราไม่ได้รับแบบโมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าที่นี่มันน่าจะพิเศษตรงที่ว่าคำว่าครอบครัวแล้วก็พิเศษอย่างหนึ่งคือพี่โอ๊ตเนี่ยแหละพี่โอ๊ตอีกแล้วเนาะก็คือเขาไม่ใช่บอสเขาไม่ใช่เจ้านายเขาคือพ่อแบบไงเดียของขวัญหรือที่เราเห็นวันปีใหม่ที่อยู่ในวอล์กคือแบบเจ้านายอะไรที่จะให้ของขวัญทุกคนโดยที่แบบไม่ได้คิดว่าอันนี้คือเงินฉันต้องเก็บไว้เพื่อเป็นกำไรออฟฟิศหรืออะไรคือแบบเขาให้ก็คือให้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยคือแบบใครเดือดร้อนอะไรโอ้โหมันมีเดือนนึงโทรศัพท์พนักงานพัง 3-4 เครื่องคือพังอยู่นั่นแหละแล้วพี่โอ๊ตก็เอาเงินพี่ไปก่อนแล้วค่อยคืนทีหลังอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วแบบเครื่องนึงมันก็ 3-4 หมื่นหนูตอนนั้นเป็นแสนเลยมั้งอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็แบบของพี่ไปก่อนอะไรเงี้ยอย่างตอนเนี้ยพี่เรื่องคอนโดอย่างเงี้ยพี่ไม่มีตังค์ที่จะเช่าคอนโดใช่เขาบอกเอาของพี่ไปก่อนไหมอะไรเงี้ยแล้วค่อยใช้คืนอะไรเงี้ยคือเรารู้สึกว่าโอ้โหมันก็ไม่มีใครมาทำอย่างเงี้ยถูกไหมแล้วก็อย่างปาร์ตี้อย่างเงี้ยคือเวลากินกันอันนี้ออกได้ปะเนี่ยออกได้แล้วอาจารย์ก็ชอบพี่โอ๊ตเหมือนกันเนี่ยค่ะอาจารย์ เวลาเรากินแบบของมึนเมาหรืออะไรกันอย่างเงี้ยคือมันไม่มีการแยกโต๊ะเลยนะคือพวกพี่ชอบนั่งข้างล่างเพราะโต๊ะนี้มันแบบได้น้อยชอบมีเก้าอี้น้อยพี่โอ๊ตก็ลงมานั่งข้างล่างก็กินก็พูดกันเลยปกติซึ่งพี่ว่าที่ไหนไม่มีแล้วต้องโค้ดครูเท่านั้นพี่ว่าพี่ทำปัญหาให้เยอะมากเลยเห็นอย่างเงี้ยถ้าเกิดอย่างเรื่องยอดฮิตที่พี่โอ๊ตชอบพูดก็คือพี่เคยทำนามบัตรเสียหายประมาณ1,000 กว่าใบยอดก็ประมาณ10,000นิดๆอะไรเงี้ยแล้วแบบพี่ทำพลาดเลยอันเนี้ยคือยอมรับเลยคือเหมือนตอนนั้นมันไปออกกองที่เกาหลีใช่ป่ะแล้วเขาเรียกอะไรกราฟิกส่งไฟล์มาให้แต่ว่าพี่พลาดตรงที่พี่ไม่ได้เช็คไฟล์ก่อน
ว่ามันผิดเรื่องไซส์อะไรเงี้ยพี่ก็ forward ต่อให้กับร้านทำเลยอะไรเงี้ยแล้วพองานมันออกมาก็คือมันไม่ใช่ไซส์ที่คุยพี่โอ๊ตเอาไว้อะไรเงี้ยแล้วตอนนั้นคือแบบโดนแน่ๆคือต้องโดนพี่โอ๊ตแบบทำไมทำงานผิดพลาดอะไรเงี้ยคือคิดในหัวแล้วคือน้อยมากใช่ปะสุดท้ายคือพี่โอ๊ตบอกไม่เป็นไรสั่งทำใหม่เลยคือพี่โอ๊ตพูดเลยว่าไม่เป็นไรแล้วเขาก็พูดเสมอว่าไม่มีใครตั้งใจทำความผิดพลาดนี้ คือทุกคนทำผิดพลาดมันไม่ใช่ความตั้งใจอะความผิดพลาดมันก็คือสิ่งที่เราไม่ได้ตั้งใจที่จะทำให้มันเกิดขึ้น แต่ว่าถ้ามันผิดไปแล้วก็แค่ทำใหม่ แล้วก็จำว่าอย่าทำอีกอะไรอย่างเงี้ยนี่มันคือความพิเศษของพี่โอ๊ตอะอีกอย่างหนึ่งอะคืออันนี้แบบลึกๆอะอินไซต์มากเลยนะพี่โอ๊ตคือบอกว่าพี่โอ๊ตจะไม่ไล่ใครออก คือต่อให้ทำผิดอะก็แค่ต้องรู้ว่านี่คือความผิดของตัวเองห้ามทำอีกอะไรเงี้ยแต่พี่โอ๊ตบอกว่าเขาจะไม่เคยคิดว่าจะไล่ใครออกเด็ดขาดได้เลยส่วนใหญ่พี่จะไปใช่ส่วนใหญ่พี่จะไปคุยกับพี่โอ๊ตเขาเลยเว้ยเพราะว่ามันแบบถ้าเราไปถามเขาตรงๆเลยอ่ะมันก็จะได้คำตอบที่เขาเรียกเขาต้องการอะไรเขาบอกเราได้เลยแล้วก็ทำให้เขาได้เลยได้ไม่ได้ไว้คุยกันอีกทีก็ได้แต่ว่าแบบไม่ต้องมาแบบกลัวว่าแบบพูดไปแล้วพี่เขาจะไม่โอเคหรือเปล่าอะไรเงี้ยถ้ามีอะไรก็เขาโอเคกับการคุยตรงๆมากกว่าแล้วพี่ก็โอเคกับการขึ้นไปคุยแบบคุยกันซึ่งหน้าเลยว่าแบบพี่เอาอย่างนี้ไหมเอาอย่างนี้ไหมมีปัญหาตรงนี้จะแก้ยังไงดีอะไรเงี้ยคุยง่ายอ่ะเขาไม่ใช่แบบคนคุยยากอะไรเลยอ๋อพี่โอ๊ตเหรอโอ้ดีนะยังไม่ลงมาอย่าร้องไห้นะมันพี่โอ๊ตอะคือส่วนเติมเต็มของแบบของเราเลยอะคือเราแบบว่ายังไงดีวะครอบครัวก็ไม่ได้แบบแฮปปี้อะไรเงี้ยใช่ป่ะอะไรเงี้ยแต่แบบพี่โอ๊ตเหมือนเรามาทำงานอะเราก็ไม่ได้เจอครอบครัวใช่ป่ะแต่พี่โอ๊ตก็มาเติมเต็มในส่วนที่เราขาดอะแล้วก็แบบเขาไม่ได้ทำให้เรารู้สึกว่าเราคือลูกน้องเราคือลูกจ้างอะเขาคือคนที่แบบว่าเป็นไงกินข้าวหรือยังอะไรอย่างเงี้ยมันดีอะพูดซึ้งไม่ค่อยถูกเหมือนกัน ก็ดีอะเป็นหัวหน้าที่ดีครับเป็นหัวหน้าที่เขาเรียกว่าอะไรในพาร์ททำงานเขาเป็นคนซีเรียสมากเลยคือในมุมที่ทุกคนเห็นโอ๊ตปราโมชมันจะเป็นแบบตลกไหมคะใช่ซึ่งเขาก็เป็นคนตลกอย่างนั้นจริงแต่ในพาร์ททำงานเขาจะแบบซีเรียสแล้วก็ลงอินดีเทลมากๆเป็นเจ้านายที่เขาเรียกว่าอะไรวะเข้าใจอ่ะเหมือนเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าคือฟีลประมาณนั้นเหมือนพี่